ในยามครึ่งคืนที่สวนนอกเมืองเต็มไปด้วยไฟฉายสีสันลูกพายุของดอกไม้ไฟส่องแสงบนท้องฟ้านักเดินทางสาวและตัวน้อยมังกรสีชมพูจับถ่านไฟคริสตัลขึ้นในมือเพื่อทำให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นเดินทางสู่ป่าเวทมนต์ที่ต้นไม้แสงสีเขียวอ่อนลอยไฟฉายเล็กๆรอบๆและสัญญาณของความสุขแผ่กระจายออกมาแปลงสู่ชายหาดที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์น้ำทะเลส่องแสงไฟฉายที่แขวนจากต้นไม้มะพร้าวดอกไม้ไฟสะท้อนบนผิวน้ำเดินเข้าไปในสนามรอบหอบานปลอมที่ชิ้นงานทองและเสียงกรีดของนาฬิกาแสงอรุณสาดส่องผ่านพบกับปราสาทของขนมหวานที่เต็มไปด้วยสีสันน้ำตาลออโรราและไฟฉายที่ส่องแสงอ่อนขึ้นสู่เมืองบอลลูนที่อากาศเต็มไปด้วยสีรุ้งและลมอ่อนพวกเขาเลื่อนผ่านท้องฟ้าและจับไฟฉายคริสตัลให้ส่องประกายกลับมาที่สวนนอกเมืองเพื่อเตรียมการให้เต็มไปด้วยดอกไม้ไฟที่ส่องแสงเหนือหัวกลับสู่ป่าเวทมนต์เพื่อให้ไฟฉายแสดงให้พวกเขาเดินต่อไปในความสุขกลับยังชายหาดเพื่อให้แสงไฟฉายสะท้อนบนผิวน้ำและแสงดาวกลับสู่สนามรอบหอบานปลอมเพื่อให้เสียงกรีดของนาฬิกาเพิ่มความตื่นเต้นกลับสู่ปราสาทขนมหวานเพื่อให้ไฟฉายส่องแสงสวยงามบนโค้งสุดท้ายกลับสู่เมืองบอลลูนเพื่อให้ไฟฉายคริสตัลแสดงจุดประกายที่สุดท้ายในท้องฟ้า